งานศพนั้นเราถือเป็นงานอวมงคลแต่สำหรับชาวพุทธงานศพจัดว่าเป็นงานบุญอย่างหนึ่งค่ะเป็นงานบุญในแง่ที่ว่าทุกท่านได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลด้วยความปรารถนาดีแก่ผู้วายชนทั้งยังทำให้ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้มาเตือนใจตนเองให้ตระหนักถึงความจริงของชีวิตนั่นคือเมื่อเกิดมาแล้วก็ย่อมต้องประสบความเจ็บความป่วยและความตายเป็นธรรมดาหลายท่านคิดว่าพิธีกรรมในงานศพนั้นล้วนจัดเพื่อคนตายวันนี้แสงธรรมนำใจเล่าเรื่องนำความหมายจากพิธีกรรมในงานศพ9ประการที่จัดไว้เพื่อบอกกล่าวให้คนเป็นไม่ใช่คนตายซึ่งพิธีกรรมงานศพที่ว่านี้ได้แก่อะไรบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะ 1. มัตราสัง3เปราะเครื่องเตือนใจแห่งสังสารวัฏการมัตราสังหรือผ้าขาวที่ใช้มัดร่างของผู้เสียชีวิตตามประเพณีทางพุทธศาสนามีความหมายเชิงสัญลักษณ์เกี่ยวกับบ่วงกรรมและการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏซึ่งมัตราสังเป็นเครื่องเตือนใจถึงกิเลส3ประการที่ผูกมัดจิตใจของมนุษย์ให้อยู่ในวัฏสงสารไม่มีวันหลุดพ้นสู่พระนิพพานได้มัดที่คอบ่วงรักลูกบ่วงแห่งความห่วงใยเป็นตัวแทนของความรักความผูกพันและความห่วงใยที่พ่อแม่มีต่อลูกซึ่งแม้จะดูเป็นสิ่งดีงามแต่หากมีความยึดติดมากเกินไปก็จะกลายเป็นเครื่องผูกมัดให้ใจต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่สามารถหลุดพ้นได้พ่อแม่มักรักและห่วงลูกจนเกินพอดียอมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีความสุขแม้กระทั่งต้องโกหกหรือทำกรรมไม่ดีบางครั้งเกิดทุกข์เพราะลูกเช่นลูกเกเรลูกไม่ได้ดั่งใจหรือเมื่อลูกจากไปก็โศกเศร้าเสียใจจนทำใจไม่ได้ความห่วงหาอะไรเป็นเหตุให้ดวงจิตติดอยู่กับภพภูมิเดิมไม่สามารถก้าวข้ามสังสารวัฏมัดที่มือบ่วงรักสามีภรรยาบ่วงแห่งราคะและความผูกพันเป็นตัวแทนของความรักระหว่างชายและหญิงความผูกพันในครอบครัวหรือแม้กระทั่งความหลงใหลในคู่ครองซึ่งเป็นหนึ่งในกิเลสที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ยังเวียนว่ายตายเกิดความรักของคู่ครองมักมาพร้อมกับความหึงหวงความปรารถนาและความทุกข์เมื่อเกิดความไม่เข้าใจความผิดหวังหรือการสูญเสียคู่ครองใจก็เต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจราคะหรือความใคร่เป็นกิเลสที่ร้อยรัดให้ติดอยู่ในโลกนี้เมื่อหลงไหลกันและกันจิตย่อมเกิดความปรารถนาไม่สามารถละกิเลสได้แม้เมื่อเสียชีวิตแล้วนั้นจิตที่ยังผูกพันกับคู่ครองก็อาจทำให้ต้องกลับมาเกิดใหม่มัดตรงข้อเท้าบ่วงรักทรัพย์สมบัติบ่วงแห่งโลภะเป็นตัวแทนของความโลภความยึดติดในทรัพย์สินเงินทองอำนาจบารมีหรือชื่อเสียงซึ่งเป็นอีกหนึ่งเครื่องพันธนาการที่ทำให้จิตต้องวงเวียนอยู่ในภพภูมิต่างๆคนที่หลงไหลในทรัพย์สมบัติมักเกิดความกังวลกลัวสูญเสียและต้องดิ้นรนขวาตลอดเวลาการสะสมทรัพย์สินโดยไม่รู้จักพออาจนำไปสู่การกระทำผิดศีลเช่นการโกงการเบียดเบียนผู้อื่นแม้เมื่อเสียชีวิตจิตที่ยังยึดติดกับทรัพย์สินก็อาจทำให้ต้องเวียนกลับมาเกิดเป็นเปรตเฝ้าดูทรัพย์ที่ตนเคยมีบางคนเมื่อตายแล้วนั้นวิญญาณยังไม่ไปไหนเพราะห่วงสมบัติห่วงบ้านห่วงเงินทอง 2. เคาะโลงรับศีลสัญลักษณ์เตือนสติแห่งความไม่ประมาทเคาะโลงรับศีลเป็นหนึ่งในพิธีกรรมที่มักพบในงานศพทางพุทธศาสนาซึ่งมิใช่เป็นการให้ผู้ตายมารับศีลแต่เป็นเครื่องเตือนสติผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ว่าอย่ามัวประมาทในชีวิตอย่าละเลยการสร้างบุญกุศลและการดำรงตนอยู่ในศีลธรรมเพราะเมื่อความตายมาถึงไม่อาจย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งใดได้อีกคนที่อยู่ในโลงนั้นแม้จะเคาะแรงแค่ไหนเขาก็ไม่มีวันลุกขึ้นมาได้อีกชีวิตของเขาในโลกนี้สิ้นสุดลงโอกาสในการทำความดีหมดสิ้นแต่เราที่ยังมีลมหายใจยังสามารถเปลี่ยนแปลงตนเองยังสามารถสร้างบุญกุศลได้ดังนั้นการเคาะโลงจึงเป็นการกระตุ้นให้ผู้ที่ยังมีชีวิตได้ฉุกคิดและใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่มัวเมาในความประมาท 3. การสวดอภิธรรมเป็นพิธีกรรมทางพุทธศาสนาที่มักจัดขึ้นในงานศพหลายคนเข้าใจผิดว่าการสวดนี้เป็นเพียงพิธีกรรมสำหรับคนตาย
แต่แท้จริงแล้วการสวดอภิธรรมเป็นการสวดแสดงธรรมชั้นสูงเพื่อสอนและเตือนสติคนที่ยังมีชีวิตอยู่ให้เข้าใจหลักธรรมและนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันเพื่อสอนให้ผู้ฟังเข้าใจความจริงของชีวิตว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงไม่มีใครหนีความตายได้เพื่อให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้โอกาสทำความดีสร้างบุญกุศลและปฏิบัติธรรมเป็นโอกาสให้ญาติพี่น้องได้ร่วมกันฟังธรรมและเจริญสติดังนั้นการสวดอภิธรรมจึงไม่ใช่การสวดให้คนตายฟังเพราะคนตายไม่ได้ยินและไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้อีกแล้วแต่เป็นการสวดให้คนเป็นได้ตระหนักถึงและนำไปใช้ในชีวิต 4. คณะพระสงฆ์4 รูปที่มาสวดตอนกลางคืนจะถือตาลปัตรที่มีข้อความว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นไปไม่กลับคือเวลาเตือนให้เรารู้ว่าวันเวลามีแต่เดินไปข้างหน้าไม่อาจจะย้อนคืนมาได้เมื่อสิ้นวันหนึ่งเราควรพิจารณาไตร่ตรองว่าได้กระทำสิ่งใดไปบ้างสิ่งที่ดีก็พึงกระทำต่อไปสิ่งที่ไม่ดีก็ควรปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นมาหลับไม่ตื่นคือโมหะความลุ่มหลงถ้าคนเราหลงอยู่ในความรักความโลภความโกรธความหลงก็จะตกอยู่ในความมืดมนความทุกข์ต่างๆมองไม่เห็นหนทางแห่งความดีงามไม่มีความสุขไม่มีความเจริญฟื้นไม่มีคือกรรมให้เตือนตนเสมอว่าทำกรรมใดไว้ก็ได้กรรมนั้นเมื่อกระทำกรรมดีก็ได้รับผลแห่งกรรมดีแต่ถ้ากระทำกรรมชั่วก็ได้แต่ผลของกรรมชั่วไม่มีสิ่งใดจะมาลบล้างหรือชดเชยให้หลุดพ้นจากผลแห่งกรรมชั่วได้มีแต่ความดีเท่านั้นที่จะทำให้ผลนั้นเบาบางลงหนีไม่พ้นคือวิบากกรรมให้เตือนตนเสมอว่าไม่มีผู้ใดหนีพ้นจากการเสื่อมลาภเสื่อมยศติเตียนนินทาและความทุกข์ทั้งปวงได้แม้แต่องค์พระปฏิมายังมีราคินฉะนั้นเลยมนุษย์เดินดินคนธรรมดาทั่วไปจะล่วงพ้นไปได้ 5. บวชหน้าไฟมักเข้าใจกันว่าเป็นการบวชจูงผู้ตายขึ้นสวรรค์ความจริงนั้นไม่ใช่ค่ะเพราะการบวชหน้าไฟเป็นการปลงธรรมสังเวชต่อการเกิดแก่เจ็บและตายในที่สุดมนุษย์ก็มีเท่านี้มนุษย์ทุกคนก็ต้องผ่านวิถีชีวิตแบบนี้กันทั้งนั้นไม่มีใครจะล่วงพ้นการเกิดแก่เจ็บตายแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้เกิดการเบื่อหน่ายต่อชีวิตในโลกียวิสัยไม่ประสงค์จะอยู่ในเพศคฤหัสถ์แล้วพอใจในสมณเพศมุ่งปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้นเข้าสู่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเข้าสู่ความพ้นทุกข์เห็นธรรมเดินตามรอยทางแห่งพระอริยะเจ้าทุกๆพระองค์ 6. การนิมนต์พระจูงออกหน้าศพเพื่อจะสอนคนที่ยังอยู่ให้ได้สำนึกว่าตอนที่ยังอยู่ต้องเดินตามหลังพระหมายความว่าให้ดำเนินชีวิตตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองอยู่ในศีลธรรมคุณงามความดีจึงจะอยู่ดีมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต 7. แห่ศพเวียนซ้ายรอบเมรุ3 รอบการเวียนซ้าย3 รอบหมายถึงการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้ง3อันมีกามภพรูปภพอรูปภพด้วยอำนาจแห่งกิเลส 1,500 ตัณหา 108ที่นอนเนื่องในจิตใจของคนเราซึ่งจะก่อให้เกิดความทุกข์ไม่จบสิ้นฉะนั้นต้องทวนกระแสกิเลสตัณหาอุปทานไม่ทำตามใจชอบให้มีธรรมะอยู่ในใจทำทุกอย่างที่ดีมีคุณต่อตนเองและผู้อื่น 8. การใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าศพเพื่อชี้ให้เห็นว่าน้ำมะพร้าวเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์ดุจดั่งน้ำทิพย์แห่งพระธรรมที่คอยชโลมจิตใจผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมที่อยู่ในทานศีลสมาธิปัญญาเมตตาให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดอกบัวที่เกิดในตมแต่ไม่ติดตมและคู่ควรแก่การบูชาพระพุทธองค์ 9. การเก็บอัฐิและเขี่ยขี้เถ้าผู้ตายให้เป็นรูปร่างกลับไปกลับมาเพื่อจะบอกว่าได้กลับชาติใหม่แล้วทำวิบากกรรมต่อไปถ้าทำกรรมดีก็จะนำไปสู่สุขคติภูมิอันได้แก่เทวโลกพรหมโลกอรูปโลกแต่ถ้าทำกรรมชั่วก็จะนำไปสู่ทุกขติภูมิอันได้แก่สัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานพิธีกรรมทั้งหมดนี้ล้วนมีในเพื่อสอนคนเป็นทั้งสิ้นเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แหละ